โอ้ยคุณบิ๊กถือว่าเป็นการขยายจักรวาลภาพน่ารักมากเวอร์แต่ถ้าเจอทรงนี้ตอนกลางคืนก็คือแหลนเดิมเพราะเหมือนพี่น้องต้นฉบับเขาน่ารักนะ ไม่ได้แปลว่ารูปน้องไม่น่ารักสวัสดีทุกคนตามกรนะฮะนี่คือ Art Challenge EP ที่ 2 แล้วจ้า Art Challenge ก็คือ Challenge วาดรูปที่เราสร้างขึ้นมาในกลุ่ม Discord ของเราแล้วก็จะโยนโจทย์วาดรูปไปให้ทุกคนเข้ามารวมกันวาดส่งกันเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็จะขับรถ Challenge ไปรวบรวมมาเทกระจาดให้พวกเธอดูว่าอันไหนน่าสนใจใครทำได้ดีใครมีความ Creative เน้นย้ำว่าเราเน้นความ Creative ไม่เน้นสวยงามส่วนนี้คือกฎกติกาแบบจริงจังและโจทย์ในคราวนี้ก็คือเวทมนต์กับสัตว์แปลกๆก็เป็นความศาสตร์ความเวทมนต์แปลกประหลาดอะไรที่มันเป็นสัตว์แล้วมันก็ต้องเป็นทรงแปลกๆด้วยย้ำว่าถ้าใครมาใส่น่ารักใส่คิ้วคือลบ5คะแนนเราก็โยนโจทย์นี้ไปใน Discord ของเราใช่ปะแล้วคิดว่าคนก็คงไม่เล่นกันเท่าไหร่หรอกเล่นกันทั้ง 2-3 คนก็ถือว่าดีแล้วปรากฏว่า ยังไม่หมดมันมาอีกไปอีกมันจะไปสุดตรงไหนโจทย์อันนี้ว่างกันมากหรออันนี้มันไม่ได้เงินรางวัลนะรู้ใช่ไหมแล้วทีมมี10 กว่าคนรอบนี้100 กว่ารถซาเล้งกูคนแม้หมดต้องเอารถ10 ล้อมาดูกันนะมีใครน่าสนใจบ้างคือมันมาเยอะมากเพราะงั้นก็อาจจะไม่ได้ดูหมดทุกคนดูว่าอันไหนสะดุดตาสะดุดใจละกันเธอจะเลือกยังไงก่อนเอาคนแรกก่อนละกันคนแรกไวสุดโยนโจทย์ปุ๊บดังส่งเลยคิงโรสยังมาอยู่นะจ๊ะเป็นน้องกระตุยโดนขึงแล้วก็ไปเผาเป็นการล่าแม่มดเป็นการล่ากระตุยย่างบาร์บีคิวกริลโอ้ my god น้องก็คือหูขาดไปข้างหนึ่งข้างนี้ขอเป็นซอสเทริยากินะครับขอแปลว่า well doneคุณตาลทีรามิสุอันนี้ก็เป็นเจ้าเดิมเจ้าเก่านะจะเสกพี่มาให้บินกับหนูเป็นแมลงสาบกับนับย่างบินไวฉันจะต้องบินไวที่สุดแม่หมดหน่อยใครก็เป็นแม่หมดได้ใครก็มีเวทมนต์ได้เป็นเธอไม้อ่อนนี้จะเสกให้พี่มาบินกับหนูถ้าบินนะทรงเนี้ยมึงบินคนเดียวไปเลยนะเป็นแมลงสาบมึงไม่ควรจะบินเอาตรงๆแล้วมึงยังมีเวทมนต์อีกก็คือไปพักก่อนใครที่ดูโจทย์ไม่เป็นนะคะเข้าไปที่ Discord แล้วก็ไปที่ห้อง Art Challenge ใช่ไหมแล้วก็กดดูข้อความที่ปักหมุดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาว่าโจทย์คืออะไรนะฮะเราก็ดูต่อจากอันนั้นได้เลยที่กดดูวันนี้ไม่มีการเรียงลำดับที่1ที่2ที่3คุณเอมมี่อายหากบัญชีใครคนนั้นจะต้องตายเจ้าตัวคนนี้นะครับมีความแบบว่าลงยันนะมีความมีสายสิญจน์ผูกแขนเด้อแล้วก็มีไม้กายสิทธิ์ถ้าไม้กายสิทธิ์นี่ไปซีผู้ใดผู้นั่นก็จะต้องมีอันเป็นไปเด้อค่ะเด้อแค่มองหน้าตัวอายปกตินะดูขึ้นรูปหน้ากูก็กลัวแล้วมึงอยากเอาไม้กายสิทธิ์มาชี้หน้ากูอีกใครเช่รองเท้าพื้นแดงจีนแดงชื่อ Discord แต่ละคนน่ะเนาะพญานาคและยักษ์เพื่อนรักสายเวทริมโขงพญานาคกังพอเข้าใจเพื่อนรักสายเวทก็คือถ้ามาส่งเนี่ยผีพายถ้ามาส่งเนี่ยอยู่ในน้ำอย่างงี้ชอบความแบบว่ามีหมวกชอบความแบบว่าตาแดงชอบความแบบแบบว่า colorful มนรักแม่น้ำโขงยักษ์ของเขามีความแบบว่าถือไม้กายสิทธิ์ด้วยมีเขี้ยวด้วยนะไม่ธรรมดานะคะคนนี้แต่ถ้าเจอทรงนี้ตอนกลางคืนก็คือแหลนเดิมเพราะเหมือนพี่น้องจากน้องแพกุ้งครับอะไรรูปนี้มันไม่มีคำอธิบายฉันที่เป็นคนดูก็ไม่รู้จะอธิบายรูปนี้ได้อย่างไรน้องตาแดงน้องเป็ดตาแดงอันนี้คือนกกระปูดตาแดงโอ้โหเก่ามากเลยนกกระปูดตาแดงคนดูทันไหมนี่นกกระปูดตาแดงน้ำเฮงก็มาแกนางก็สื่อเหมือนแกสิแล้วนางก็มีขวดอวดาคาดับล่าอยู่แต่ว่าน้องเหมือนจะไม่ได้นอนก็ให้น้องไปนอนก่อนนะคุณน้องแพกุ้งหรือว่าน้องแพกุ้งน้องก็เลยตาแดงขนาดนี้หนูไปกินกุ้งมาใช่ไหมคุณเป็ดจากคุณดีโมนะครับเหล่าสัตว์วิเศษมาช่วยเจ้าหญิงมีสตอรี่มีเรื่องราวมีคอนเซปต์มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยไหนเจ้าหญิงนี่คือเจ้าหญิงมีสไปเดอร์แมนด้วยมีสไปเดอร์พิเศษสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์นั่นนายกันเหรอนี่คือโลมานะโลมาใส่บิกินี่หนูเรนโบว์กระปูถือโพไซดอนมีหนูทาวเวอร์อยู่ตรงกลางก็คือเป็นสัตว์วิเศษจริงๆถ้าสัตว์วิเศษทรงนี้ก็คือสัตว์วิเศษตาโลกชูชีพนะฮะมาเวนี้เก่งมากครับดี
น้องอสูรสน้องคืออสูรสที่หมวกขาดแล้วก็ไล่เวทมนต์ผิดพลาดทำให้ตัวเองกลายพันธุ์มีสาหร่ายงอกขาหลังเหมือนปูมีมือคล้ายตุ่นหมวกจะเส้นขาวๆเอาไว้ยึดหมวกน้องเอาต้องสบับเขาน่ารักนะ ไม่ได้แปลว่ารูปน้องไม่น่ารักน้องมีสตอรี่เนี่ยเห็นไหมทุกคนฝึกสกิลไว้เวลามันมีโจทย์ออกแบบโจทย์อะไรอย่างงี้มาคิดสตอรี่ไว้ก่อนเลยมันจะได้สร้างความน่าเชื่อถือชอบการแบบว่าขี้เกียจทำแบ็กกราวด์ก็ไปโหลดแบ็กกราวด์มาใส่นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงโจทย์เพราะเราไม่ได้เน้นการทำแบ็กกราวด์เราเน้นการออกแบบชอบสีสันความน้ำลายฟูมปากของน้องชอบหมวกชอบคาถาสาหร่ายนี่ก็คือจะมีความเป็นปีมีความ Little Mermaid นี่อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับโจทย์ที่แล้วจากพรประภามาด้วยกันนะมีดาวเด้อมีดาวกูให้กดดุกหัวใจที่น้องปลาบูเข็มปีเลยน้องกำลังช่วยทำให้คนในบ้านอุ่นค่ะน้องเป็นอะไรก่อนประเด็นน้องเป็นตัวอะไรก่อนน้องน่าจะเป็นแมวมีปีกนกเขาแมวสัตว์พิเศษน้องเป็นสัตว์พิเศษก็คือมีพลังในการสร้างความอบอุ่นให้กับบ้านนี่เป็นบ้านที่ใครก็ตามที่มาอยู่ในนี้ก็จะมีความแบบว่าอบอุ่นตั้งแต่ใจไปยังแขนไปยังขาไปยังตัวไปทั้งบ้านอุ่นทั้งบ้านว่าแต่มีมเพราะว่าจุดเราคือแบบมีเวทมนต์ไงเลิศแต่ถ้าใครได้เจอน้องให้วิ่งหนีก่อนเดี๋ยวจะอบอุ่นกันทั้งประเทศอุ่นความเชื่อของเด็กมหาลัยแห่งหนึ่งคุณเมื่อเห็นตัวเฮียก่อนสอบมึงสอบตกแน่โอ้ my god น้องมีเวทบอลไม่ได้นะนี่เป็นความเชื่อของหลายที่แต่ว่ามันก็เป็นแล้วแต่ตำนานนี่คือน้องเป็นตำนานเมืองของแต่ละมหาลัยใช่ไหมว่าแบบถ้าคุณเจอตัวเฮียคุณก็จะแบบดืดถ้าคุณเจอสัตว์อันนี้ก่อนสอบของคุณก็จะดืดถ้าเป็นมหาลัยฉันก็คืออุดมสมบูรณ์นะถ้าคุณเจอคือคุณโชคดีแต่ถ้าคุณเจออะไรนะเต่าคุณจะสอบได้หรืออะไรสักอย่างนี้แหละโอ้โหแม่ก็เวลามันนานมากแล้วมึงการสอบของกูมีเวทมนต์ไหมก็คือนางก็คือโผล่มาจากน้ำมาอวยพรต่อไปนี้ถ้าเห็นน้องเฮียโผล่มาจากน้ำก็คืออย่าวิ่งหนีน้องมาแบบว่ามาอวยพรอวยชัยขอจงโชคดีลัคกี้อันนี้ ตัวน้องเป็นตัวอะไรเนี่ยค่ะแม่หมอคะคุณดูสิเขาทำอะไรกันเนี่ยบริบทนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่ฉันเห็นไก่โอ้ my god นี่มันคำนวณสุภาษิตคำพังเพยไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ประเมินก็มีความรู้รอบตัวไม่น่าเชื่อว่าคนที่อยู่ใน Discord เราจะมีความรู้ภาษาไทยอยู่ในนี้ด้วยผิดปกติมากทุกคนน้องไก่เนี่ยน่าจะอยู่ในจักรวาลเดียวกับพรประภาต้องเป็นทรงนี้อยู่จักรวาลเราต้องไก่จ๊อกแบบนี้ส่วนงูที่มีตีนนี้ก็น่าสนใจแม่หมอ2 คนแล้วเกี่ยวอะไรกับคอนเซปต์ก็เป็นสัตว์เราก็มีเวทมนต์ก็เลยมีตีนมีนมอย่างนี้หรอโอ้ดีชอบถูกใจแม่มดชะนีเสกผู้ชายทั้งโลกให้มารักตัวเองมีการแก้ไขโอ้ my god เฮ้ยชะนีนางสวยนะนางแบบใส่ส้นสูงนางทาเล็บสีชมพูนางแบบชะนีมีความบาร์บี้เด้อแล้วก็แบบว่าโอ้ my god ใครบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยมีกัปตันอเมริกามีจิโมตี้มีหลายคนมากเป็นเวทมนต์แห่งความราดพูดตรงๆ เป็นเวทมนต์ที่น้ำมันพายประเทศไทยถือว่าเบสิกมากเพราะว่าน้องชะนีคนนี้มีไมเกรสิตเป็นรูปหัวใจเสกคนทั้งโลกเลยจ้ะป้าบ44,000 ล้านคนทั่วโลกที่เป็นคนผู้ชายมาหลงรักน้องชะนีคนนี้หมดนางก็เก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยขอพรไม่ให้โดนเหยียบหอยทากมีขาถือไม้กายสิทธิ์ Amazing this is a masterpiece this is art โมนาลิซาไปเก็บได้เลยเอารูปนี้ขึ้นแทนพิพิธภัณฑ์ลูฟร์เอารูปคนนี้ขึ้นได้เลยจากคุณแม็กซิลินนี่นะฮะดีไหมก็ถูกโจทย์เป็นศาสตร์แปลกๆแล้วก็มีเวทมนต์หลายคนลายเส้นน่ารักลายเส้นดีมากจนฉันรู้สึกว่าแบบอันนี้ขิงแล้ว อันนี้ไม่ได้มาโชว์ไอเดียแล้วโชว์ความสวยงามจากคุณเจ็บคอภาพน่ารักมากเวอร์เป็นตุ๊กแกมีปีกแสงดีเห็นเลขไหมศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ก็คือขอเลขสัตว์ใดก็ตามที่มีการถูกหวยใดๆเราก็จะเรียกสิ่งหนึ่งว่าไมเจน้องตุ๊กแกนอนอึ่งลึงว่าสันน่ารักจังเลยอ่ะทุกคนเริ่มแบบมีความครีเอทีฟหรือว่าโจทย์อันแรกมันสร้างมาตรฐานไม่ดีเกินไปทุกคนก็เลยรู้ทางแล้วว่าขายสวยไม่รอดหรอก
พรณภาจากคุณจันทามารอบที่แล้วรอบนี้ก็ยังมาโดยการก๊อปปี้พรณภาอันเดิมมาแปะอยู่ในนี้ ถือว่าเป็นการขยายจักรวาลเบิร์สจ็อกเนี่ยของเราทำให้ออกไปไกลมากขึ้นเฮ้ยชีบอยเพจกำลังเสกเวทอยู่น้องอยู่ตรงกลางน้องแฟรี่ตรงกลางตูดใหญ่มากเบิร์ดแฟรี่ตรงกลางเป็นนิกกี้มินาสแล้วก็มีกบนี้เราให้ชื่อว่าสมชายนะถ้าเป็นกบแล้วก็มีหมวกแม่มดเราตั้งชื่อเขาว่าสมชายเดี๋ยวมีเจอสมชายอีกไหมเราว่าต้องมีอีกดูเป็นคาแรคเตอร์ที่ popular โอ้ my god น่ากลัวมากอันนี้แต่ลายเส้นดีมากตั้งใจกันไปเปล่าเราอะสมชายอันนี้ก็สมชายเหมือนกันแก เป็นกบที่แบบอุ๊ยลายเส้นให้ดีมากเลยอะดีที่กูไม่วาดเองก็คือถ้าฉันลงเล่นเองด้วยนี่ก็คือมุดหนีไปแล้วทุกคนตั้งใจเกินไปโอ้ยบิ๊กธนากรสีสันสีใดๆกบเวทอีกแล้วสมชายอีกแล้วอันนี้เป็นสมชายแบบว่าชาแมนเทเวอร์เดี๋ยววันหลังเราทำโจทย์แบบว่า HD กันบ้างคุณเนลโนวาตามภาษาคุณเนลโนวามาช้าแต่ว่ามาปังอาวดาคาดับล่ากับไก่ยิงเวทใส่กันประตุงประตังระเบิดตะปุมตูมปามมูฟโอ้ภาพนี้คือเป็นโปสเตอร์หนังได้เลยนี่คือ Netflix Animation เรื่องใหม่สงครามไก่เฮียยิงเวทใส่กันใช่ตัวเฮียไหม ใช่แหละ โอเค นั่นคือทั้งหมดของเราโดยคร่าวๆนะฮะ ถ้าใครอยากดูแบบเยอะๆดีแคปแบบเยอะๆ ตามเราไปดูได้ใน Twitch เขาจะมีการมานั่งคุยกันว่ารูปนี้ดีรูปนี้ไม่ดีได้นะลิงก์ที่ description ด้านล่าง ส่วนโจทย์รอบต่อไปจะเป็นอะไรนั้นยังคิดไม่ออกช่วยกันคอมเมนต์หน่อยเดี๋ยวเราจะไปประกาศใน Twitch ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาจอย Community Discord ของเรานะฮะตอนนี้มีอยู่1,000 กว่าคนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย